แล้วครับพวกเราก็เดินทางมาถึงช่วงที่ฟังดูน่ากลัว ฟังดูน่ากลัวคือเป็นช่วงที่เราขออนุญาตนำเสนอแนวทางในการพัฒนาสมมุติว่าถ้าเราแกล้งครับคิดว่าเอ๊ะถ้าไอ้พาร์ทนี้อย่างนั้นมันควรจะเป็นอย่างนี้หรือใส่อันนี้เพิ่มเปลี่ยนอันนี้ไปบิดอันนั้นใหม่ปรับปรุงอันนี้ขึ้นมันน่าจะดีกว่านี้ไหมเพื่อที่จะช่วยกันพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยให้กลายเป็นสินค้าส่งออกระดับโลกเนาะกับสำหรับซีรีส์วายโดยเฉพาะเรื่องนี้เป็นซีรีส์วายที่เป็นแรงบันดาลใจหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นแรงบันดาลใจให้ปากทีมีทุกวันนี้ด้วยเอาละครับทุกคนเชื่อว่ารีแพร์เนี่ยมันน่าจะเป็นประสบการณ์ร่วมของใครบางคนหลายๆคนที่มันสามารถถ่ายทอดออกมาได้เอาอันแรกก่อนรีแพร์ที่ป๊อปบอกด้วย EP นี้มันคือตอนจบมันมีปมต้องขยี้ไงเพราะว่าทุกๆคนขยี้ปมนี้หมดเลยยังไงทำไมสารวัตรไม่งอถ่ายหายไปไหนใช่ไหมนี่คือปล่อยให้รอขนาดนั้นนี่คือพอทุกคนดูซีรีส์นี้จบแล้วความคำถามนี้มันขึ้นคำถามมันเกิดขึ้นมันไม่ได้คำตอบถูกไหมครับโอ้โหโซเชียลแทบระเบิดเนาะไหนยังไงพี่ป๊อปว่าอย่างไรมองสารวัตรในมุมของเขาเรียกว่าเป็น characteristic ละกันเขามีบุคลิกที่เป็นผู้ชายแล้วเขาก็เป็นผู้ชายที่เขาไม่ได้เป็นฝ่ายรุกอะเวลาเขามีความรู้สึกอะไรเขาจะใช้วิธีแสดงออกมากกว่าคำพูดน้อยแต่หนักว่างั้นเถอะแล้วจะสังเกตในหลายๆซีนในหลายๆ EP ที่ผ่านมาเวลามีปัญหาหรือมีอะไรก็ตามแต่จะสังเกตว่าสารวัตรไม่เคยกดดันถ่ายเลยสารวัตรเลือกที่จะถอยมา1 ก้าวให้พื้นที่ทายให้เขาได้หายใจให้เขาได้เป็นตัวเขาแต่ฉันอยู่ตรงนี้แหละพร้อมช้อนนะพร้อมที่จะแบบแก้ให้ไปพร้อมๆกับการที่ทายเดินทางในเส้นทางของเขาอันนี้ก็เลยคิดว่าการที่เขาไม่ได้จู่โจมมากอะไรมากมันเพราะว่าเขาเป็นคนนิสัยแบบนั้นวิธีคิดเขาเป็นแบบนั้นคนที่ไม่เล่นโซเชียลในยุค2020เข้าใจไหมมุมอย่างเงี้ยแต่ถามว่าไปแล้วครับไปแล้วจ้ะไปแบบน่ากลัวมากด้วยกลับมาแล้วค่ะก็จะเป็นภาพแทนนะไฟดับที่บ้านวิสาก่อนภาพนี้คือปารีสนี่นะมาหาเราเหรอป๊อปใช่จริงๆนี่คือจุดกำเนิดของชาวปากพีนะแกงรังสีพี่ป๊อปกินมิลเชคใช่ไหมน่ะเดาเลยอีกนะกูใจเย็นโอเคมาก็เมื่อกี้เราก็พอพูดไปถึงจุดที่ว่าด้วยคาแรคเตอร์ของสารวัตรเขาเป็นคนที่เลือกที่จะแบบเวลาเขาทรีตทายเขาไม่เคยที่จะบีบบังคับเนอะเขาถอยมาก้าวนึงให้ทายเขามีพื้นที่ของเขาในการจัดการชีวิตเขาแล้วก็เลือกที่จะเดินไปพร้อมกันแบบรู้แหละว่าฉันอยู่ตรงนี้เสมอไปด้วยกันซึ่งตรงนี้คิดว่าสำหรับป๊อปนะมันตอบโจทย์ในมุมว่าทำไมเขาถึงไม่แบบไปไม่ฉันจะเป็นคนพาทายไปโรงพยาบาลเองหรือต่างๆนานาที่แบบควรจะพุ่งเข้าหาทายมากกว่านี้ด้วยความที่เขาเป็นคนนิสัยแบบนี้แต่ว่าในความที่เราก็เนาะดูหนังเรื่องนี้เราก็อยากจะมีฉากจิ้นเราก็เลยแบบขอนิดนึงได้ไหมคือขอฉากจิ้นแบบฉากที่แบบโลกรอดูเราไม่ได้ดูฉากที่โลกรอเนาะฉากที่โลกรอถ้าเป็นป๊อปนะป๊อปรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเติมให้ป๊อปนิดนึงตรงนี้ป๊อปจะฟินมากเลยแบบตอนจบที่สารวัตรเอาสร้อยข้อมือใส่ให้ข้อมือถ่ายแล้วก็มองหน้ากันลองคิดภาพตามเนาะขออนุญาตใช้มุกพี่ปอนตอนที่แบบว่ากอดหลังดูดาวใส่สร้อยข้อมือให้ปุ๊บมองหน้าเอามือ2 ข้างไปจับแก้มถ่ายนะแล้วก็ดึงหัวถ่ายมาโคกันนิดนึงอาจจะมีแบบมีความแบบสารวัตรนิดนึงอาจจะขยี้อีกนิดนึงมองตากันนิดนึงแล้วค่อยถามประโยคนั้นว่าแบบมันคือภาพเดียวกันที่อยากได้ป๊อปมันคือใช่ยังมันคือนั้นจะมีปรากฏการณ์อะไรหรือเปล่าจะมีข่าวออกว่าเฮ้ยมนุษย์ลอยได้อยู่บนอากาศคือแต่ทุกคนจะแบบพองมากจนทุกคนลอยได้ไปเลยอยากได้แค่นี้คืออยากได้ภาษากายเพิ่มอีกนิดนึงเนาะ
หรือเอาหัวมาโขกเอาหัวมาติดกันนิดนึงให้มันดูมีโมเมนต์ ใช่ หน่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็อีกนิดนึงคือในมุมของ ต่อให้สารวัตรเขาเป็นคนที่ไม่รุกอาณาเขตหรือแบบแบ่งพื้นที่ส่วนตัวให้ทายในมุมที่ป๊อบคิดนะ แต่ก็ขอนิดนึงอีกนิดเดียวก็ได้เพื่อที่จะมีน้ำหนักมากขึ้นแล้วคนจะมีคำถามน้อยลงคือฉากโรงพยาบาลคือถ้าจะมีโลดราม่าแล้วเนาะ ใส่ไปให้เต็ม มินอยู่ในห้องขนาดนี้เนาะ ม แบบระบายให้มินฟังขนาดนี้ถึงขั้นกอดมินแล้วหัวศพแล้วเนี่ยนะคือไม่ได้ด้วยความแบบเสน่หาอะไรก็ตามแต่ด้วยความที่ไม่ไหวแล้วคืออยากระบายใครกันอ่อนแอถ้ามุมนี้สารวัตรโผล่มา เข้าไปเปิดพอดีเนาะ มันต้องเข้าก็ได้แค่ยืนอยู่ข้างนอกก็ได้นะเห็นแบบ สิงประตูเนี่ยเหรอ อะไรอย่าง เทคนิคการสิงประตู ถ้าจะดราม่าสุดๆเปิดเข้าไปเห็นปุ๊บปิดกลับเข้ามาก็ได้ หรือไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงแล้วเลือกที่จะไม่เข้า เราเลือกที่จะไม่มองอะไรอย่างเงี้ยเลือกที่จะไม่ สุดไปเลย เปิ เปิดเข้าไปปุ๊บแล้วทายบอกมึงออกไปเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้คือไม่พร้อมคุยอ่ะแค่ตรงนี้นิดเดียวเชื่อเลยว่าการที่สารวัตรเลือกที่จะไปเตะบอลแทนที่จะไปง้อทายมันจะมีน้ำหนัก มันจะมีน้ำหนักมากกว่านี้แหมพี่ป๊อปพูดมาซะขนาดนี้เราจะแก้อะไรกันอีกเนี่ยขอเสริมของพี่ป๊อปเสริมของพี่ป๊อปแล้วกันว่าในส่วนของที่ทุกคนชอบถามนะว่าทำไมสารวัตรไม่ไปเยี่ยมทายไม่นี่ผมคิดว่าถ้าเป็นมุมมองอ่ะด้วยความที่สารวัตรเป็นคนรักทายมากแล้วทุกครั้งเราจะเห็นเลยว่าการแก้ปัญหาของสารวัตรคือถ้าทายอยากให้สารวัตรทำอะไรสารวัตรทำไม่อยากเจอไม่ไปเจอก็ได้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่สารวัตรคิดก็ได้นี่คือทิศทางตัวละครนะทำเป็นคนดูโง่คนนึงเลยดีกว่าก็ในเมื่อแฟนกูมันเหมือนการบอกเลิกเหมือนกันนะที่แบบอยู่ดีเขาบอกกูไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรกูแล้วกูไม่อยากฟังมึงการไปเยี่ยมหรือไปเยี่ยมคือเรารู้สึกว่าสารวัตรก็เคารพอะว่าทายไม่ได้อยากเจอเขาในโมเมนต์เนี้ยถึงว่าจริงๆอะใจจะขาดเขาอยากจะไปก็ได้เนาะเราก็ไม่รู้หรอกอะไรอย่างเงี้ยมันครั้งที่2อะที่สารวัตรหายไปอะมันเหมือนกับตอนที่ครั้งตัวนั้นนะที่สารวัตรไปหาทายแล้วบอกมึงหายไปไหนมาไปนู่นนี่มาแล้วก็ทายก็บอกว่าไม่ต้องมาตามจีบตามอะไรเสร็จแล้วก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆภาพจริงสารวัตรอาจจะอยู่ข้างล่างตึกก็ได้ถูกปะแต่ไม่ได้ขึ้นไปถึงห้องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแค่เฝ้ามองจากข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นภาพที่เราไม่ได้เห็นคือเพราะเราอย่างหนึ่งที่เรารู้คือนิสัยของสารวัตรคือถ้าอยากให้ทำอะไรสารวัตรทำให้ทุกอย่างแม้กระทั่งสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำที่สุดในชีวิตก็คือการแยกจากจะถ่ายทั้งที่ตัวเองก็อยากจะเข้าไปใจจะขาดเนาะแต่มันในเมื่อเราเป็นคนอย่างนี้แล้วอ่ะเราก็ความเป็นตัวตนมันเข้าไปลำบากกับตัวตนเขาเป็นแบบนี้ด้วยเขาเป็นอย่างที่แพมเรียกแหละคนคือของเราอ่ะใช่ไหมคนคือของเราเพราะฉะนั้นเขาจะมีมุมส่วนตัวสูงมากตรงนี้ของเขาอ่ะแล้วเขาคิดว่าการที่แบบว่าให้พื้นที่ส่วนตัวเนี่ยก็น่าจะเป็นที่โอเคมันจะโอเคกว่านะใช่ไหมไม่งั้นคงจะแบบไปปลอบทายแต่ทายนั่งฟังเพลงร้องไห้แล้วล่ะใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใส่ใจนะเพราะรู้อยู่ว่าแฟนแต่ไม่ได้นอนทั้งคืนแต่ว่าเลือกที่จะให้พื้นที่ส่วนตัวกับแฟนใช่มันก็เลยมาถึงฉากคนนั้นได้ไงใช่และนอกเหนือไปกว่านั้นคือพี่รู้สึกว่าเห็นไหมครับขนาดเรา4คนนะเราแค่4คนยังไม่เหมือนกันเลยภาพจบภาพนั้นนี้นู่นคือความเติมเต็มต่างๆนานาที่เราอยากได้ปุ๊บมันคือแบบว่ามันเป็น expectation จริงๆนะกับเรื่องราวแบบนี้มันคือความคาดหวังแหละเพราะเรารักตัวละคร2ตัวนี้เหลือเกินเราอยากเห็นภาพของความสุขของตัวละคร2คนนี้เหลือเกินที่สุดมันก็เลยแบบว่าเราก็เลยอยากเห็นน่ะเราก็เลยอยากเห็นจริงๆเราก็เหมือนคนทุกคนที่อยากเห็นนะไม่ขออีกนิดนึงเรามองในมุมเราเนาะเรามองในมุมเราอ่ะว่ากูมองมึงอยู่กูอยากเห็นมึงมีความสุขเหลือเกินถ้ามึงแบบนี้ปุ๊บมึงน่าจะมีความสุขมากขึ้นแต่จริงๆแล้วคนที่มีความสุขมากขึ้นคือเรานะถ้าเขาทำกัน2คนแบบนั้นนะใช่ที่สุดอาจจะไม่ใช่เขาก็ได้ถูกป่ะจริงเพราะว่าตัวละครเขาเลือกแล้วอ่ะที่จะทำแค่นี้เขาก็อิ่มแล้วตัวละครเขาเลือกแล้วที่เขาจะทำแค่เนี้ยแบบเนี้ยเขาก็อิ่มแล้วคือจริงๆแล้วมันเหมือนที่เราพูดมาโดยตลอดแหละว่าเราสารวัตรเป็นคนให้โอกาสแล้วอันเนี้ยมันคืออีสเตอร์เอ็กที่ผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณแชมป์เขาดำเนินตามวิธีการเขียนนิยายของคุณจิติเขาฝังอีสเตอร์เอ็กไว้หลายจุดมากต้องกลับไปดูนะเพราะเขาจริงแล้วว่าอ้าวแล้วอยู่ๆมาอันนี้ได้ไงวะมาอวยได้ไงวะไม่ได้อวยเด้ออันนี้คือเป็นพาร์ทรีแพร์เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วมันเหมือนกับการคอมพีทมากกว่าว่าสิ่งที่ต้องการให้รีแพร์นะครับคือผมแบบนี้แล้วกันว่ารีแพร์อันเนี้ยผมจะขอเป็นพาร์ทนี้นะที่มันลิงก์เกจกันไปคือผมรบกวนขอให้รีแพร์คนดูนิดนึงรีแพร์ expectation ของคนดูนิดนึงเพราะผมเชื่อว่าถ้าเรายิ่งดูเพราะเราคู่กันหลายๆครั้งผมเชื่อว่าเราจะเห็นอีสเตอร์เอ็กที่คุณ
วีรชิตคุณแชมป์เขาวางไว้ในหลายๆเอพิโซดเลยแล้วพอเราดูปุ๊บแล้วมันก็จะรู้สึกมากขึ้นเราจะเข้าใจตัวละครมากขึ้นเราจะเห็นความสม่ำเสมอของคนที่ชื่อว่าสารวัตรเราจะเห็นการกลับมามาเจอกันของทายกับสารวัตรที่อย่างที่ดร.เจมส์เคยบอกครับผู้หญิงพุ่งขึ้นสูงมากกับในขณะที่ผู้ชายเนี่ยยังคงสม่ำเสมอและเป็นแนวเดียวกันแล้วเขามาเจอกันแล้วก็ไปด้วยกันในเวแบบนั้นนี่คือสิ่งที่มันเป็นตอนจบเขานำเสนอนี่คือสิ่งที่คุณแชมป์นำเสนอนะครับมันเราจะมาเห็นอะไรแบบเนี้ยต่างๆนานาเยอะมากเพลงหรืออะไรต่างๆนานาลองกลับไปฟังอีกครั้งเปิดหัวใจอีกครั้งนะครับเพราะมันจะทำให้เพราะเราคู่กันขั้นกู Together the Series กลายเป็นตำนานที่ยังหายใจอยู่เพราะทุกครั้งที่เราหายใจและระลึกถึงซีรีส์เรื่องนี้มันจะเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่อยู่ในใจเสมออันนี้นิดเดียวขอรีมายด์หัวใจคนดูนิดเดียวลองปรับไม่ใช่แค่คุณแชมป์เพราะคุณแชมป์เขานำเสนอผลงานเขามาแล้วปรับไม่ได้แล้วครับใช่ครับคนที่ปรับได้เราลองแกล้งดูนะผมเชื่อว่ามันน่าจะแต่ว่าไม่ใช่ผมไม่มีรีบายไม่มีรีแพร์ผมก็มีไม่ใช่ไม่มีอะไรแบบว่าโอ้โหเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มันดีมากจริงๆถ้ามองไม่เห็นความในแง่มุมของการแสดงเลยเนี่ยมันก็จะเกินไปใช่มันต้องเพราะว่าหลักใหญ่ใจความผมเชื่อว่าอย่างคือป๊อปคุยกันนอกรอบป๊อปพูดว่าซีรีส์เนี่ยเวลาคนเขาดูอะไรล่ะนักแสดงแล้วก็บทคือบทเนาะถูกไหมครับอันเนี้ยคือสิ่งที่มันถูกพูดถึงแน่นอนมันเป็นด่านหน้าประการแรกของซีรีส์สิ่งแรกที่เห็นนะมันเป็นอุปกรณ์แรกของซีรีส์ที่ซีรีส์เลือกใช้คือนักแสดงและบทผ่านภาพการกำกับถูกไหมครับซึ่งอันเนี้ยคือถ้าสมมติว่าอันดับแรกเนี่ยคือนักแสดงเนี่ยยังไม่เป็นตัวละครนั้นๆอันเนี้ยลำบากนะแต่ในขณะที่โอเคตัวเมนหลัก2ตัวนี้วินและไบรท์ทำได้ดีมากถึงขั้นแอดวานซ์ไม่เพอร์เฟกต์แอดวานซ์ไม่ใช่จะกลายมาเป็นว่าเป็นเบสิกแอดวานซ์และเพอร์เฟกต์แอคติ้งจริงๆมันเป็นความบริบูรณ์ที่มันไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบครับแต่มันเป็นบริบูรณ์ที่เขาเป็นตัวละครนั้นๆแล้วจริงๆนะครับแล้วก็มันแต่ว่าตัวอื่นๆนะแล้วก็ไม่ใช่แค่นักแสดงเท่านั้นนะฝ่ายอื่นๆก็ต้องพร้อมนะที่จะเอาออกมาเสนอเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วผมพูดอย่างนี้เพราะว่าผมบอกว่าพวกเรามีความมุ่งหมายว่าเราอยากให้มุมมองของเราเป็นเสียงเล็กๆเพื่อที่จะไปกระตุ้นไปกระซิบให้คนทำงานได้พัฒนางานขึ้นมาให้มันมีคุณภาพเพิ่มขึ้นดีขึ้นและในที่สุดมันเข้มแข็งแข็งแรงจนกลายมาเป็นซีรีส์วายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยได้จริงๆแล้วเป็นสินค้าที่ส่งออกได้จริงๆอันนี้คือสิ่งที่เรามองเนาะเพราะว่าการแสดงหลายๆการแสดงการนักแสดงหลายๆคนยังไม่ได้เป็นตัวละครนั้นๆอันนี้ต้องขอยอมรับนะครับแต่มันไม่ใช่ไม่มีพัฒนาการใช่ไหมครับดร.เราเห็นที่เราเห็นกันกับพี่เจมส์อย่างที่ผมดูมันมีฉากในโรงพยาบาลใช่ไหมที่เราเคยคุยกันว่าน้องวินหรือทายเนี่ยส่งมาเต็มที่เลยจนร้องไห้จนสะอึกสะอื้นจนนี่นั่นแต่เรารู้สึกในความรู้สึกรีแอคกับของมินหรือเดรกในเรื่องหรือเดรกในตัวจริงเนี่ยเหมือนแบบเขารับรีแอคได้ไม่เต็มที่แต่ว่าไม่ใช่เขาแสดงไม่ดีนะมันอาจจะเป็นอันนี้มุมมองส่วนตัวของผมไงแต่อย่างที่พี่เจมส์เคยบอกผมว่าชอบลองมองอีกมุมสิอย่างที่พี่เจมส์พูดพี่เจมส์ลองพูดให้คนฟังหน่อยสิว่าพี่เจมส์มองยังไงก็ถ้ามองอีกมุมหนึ่งใช่ไหมถ้าตรงนั้นเนี่ยเราก็จะพูดว่าบางทีเป็นไอ้ความประดักประเดิดตรงนี้นะมันก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นจังหวะหรือเปล่าตรงนั้นหรือเปล่าทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะปลอบอย่างเงี้ยเพราะจริงๆแล้วนะในฐานะของคนที่เหมือนกับไม่มีหวังแล้วเนี่ยนะแล้วก็ดีก็เขาก็มาให้เราเนี่ยนะมาซบหน้ามาซบหน้ากับเราเนี่ยซับน้ำตากับเราเนี่ยเราควรจะทำงานยังไงทำยังไงดีเราควรจะตอบรับตรงนี้ยังไงดีมันก็เป็นไปได้ตรงนี้ถ้าเราจะตีความในอย่างนี้เนาะแต่สำหรับตัวมินเนี่ยถ้าทำบอกว่าเราก็เห็นพัฒนาการนะน้องที่น้องไปได้ไกลกว่านี้อีกแต่ก็มีพัฒนาการแล้วในตอนที่ผู้กองเอาไอ้นะข้าวไปให้ใช่ไหมข้าวตรงนั้นนะข้าวไอ้คณะหมูกรอบอะคณะหมูกรอบนะพอเห็นปุ๊บเนี่ยเราเห็นเลยว่าพอเปิดปุ๊บเนี่ยหิวไม่ใช่สิเห็นปุ๊บแล้วเนี่ยก็คือแบบว่านะมีการรีแอคทันทีตอบโต้ทันทีเห็นอันนั้นดีอารมณ์เขาดีมากเนาะใช่สายตาเปลี่ยนเลยอ่ะใช่มันเนี่ยคือซีนแรกที่เดรกเปลี่ยนลมหายใจและเปลี่ยนกล้ามเนื้อในการเล่น
เป็นซีนแรกจริงๆแล้วเราเห็นแล้วมันกระตุกขึ้นมาเลยว่าลมหายใจเดรกเปลี่ยนลมหายใจจากเดรกกลายมาเป็นลมหายใจของพี่มินโอ้โหกล้ามเนื้อ จังหวะเดียวนะแต่น้องเล่นขาดเลยนะปุ๊บปุ่มไปจริงจริงมันถ้าเกิดว่าอยากมันน้อยมากเนาะแต่มันเอฟเฟกต์ใช่ถ้าเกิดอยากกลับไปดูเนี่ยก็คือไปดูตรงที่ช่วงที่เขาคุยกันกับผู้กองแล้วตอนที่ออกข้างนอกอะไรเงี้ยให้ซูมอินดูที่ตาของเดรกนะครับเราจะรู้สึกเลยว่าตาของผู้กองเนี่ยของสัตว์ของมินเนี่ยแค่สายตาของมินเนี่ยมันเปลี่ยนไปมันมีความรู้สึกแบบละมุนมีความเราสัมผัสถึงความรักใช่เราสัมผัสถึงความรักเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้เองมันไม่ได้มีบทพูดใดต่อใช่ไหมครับมากมายนักเพียงแต่ว่าแค่อ่านสายตาของมินเนี่ยเรารู้เลยว่าเขารักแล้วล่ะนะเขาเปิดใจว่ามันเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปแล้วเราสัมผัสได้ไงแต่ว่าก็ต้องขอย้อนมาแล้วก็ต้องส่งต่อไม้นี้ไปให้พี่ปอนกับหมวยเนาะต้องพูดว่าจริงๆบางทีเล่นละครเนี่ยอย่างพี่ปอนพูดมาเมื่อกี้มันไม่ใช่มีแค่ตัวละครแค่ตัว2ตัวมันต้องดีกันทั้งหมดมันต้องไปทั้งหมดมันต้องอุ้มกันทั้งเรื่องเพราะเราดูซีรีส์ตะวันตกเนี่ยใช่ไหมดูซีรีส์อเมริกาซีรีส์เกาหลีที่เราติดกันเนี่ยใช่ไหมครับเวลาเราชมว่าดีเนี่ยปกติส่วนใหญ่เนี่ยตัวละครทุกตัวเนี่ยแม้จะออกแค่1 นาทีเนี่ยเล่นขาดใจเลยออกแค่1 นาทีแต่เล่นขาดใจเล่นจริงๆนะฉันออก1 นาทีก็จริงแต่ขอให้ทนจำฉันตลอดกาลใน1 นาทีตรงนั้นนะเราอยากให้เห็นตรงนี้ว่าตัวละครอื่นๆเองเนี่ยนะถามว่าเขาเล่นดีขึ้นหรือยังก็คงจะดีขึ้นแล้วแต่ว่ารันไปได้มากกว่านี้อีกเขาเชื่อว่าศักยภาพเขามีมากกว่านี้อีกอาจจะต้องเค้นอาจจะต้องทำเวิร์กช็อปหรือหาบทดีๆอะไรอย่างเงี้ยให้เขาลองดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ป๊อปว่าไงตรงนี้คือจะเรียกว่าอันนี้คือแบบขอโทษก่อนล่วงหน้าถ้าเกิดพูดแล้วกระทบกระทั่งใครนะเฮ้ยเราควยกันเรารีแพร์กันเพื่อพัฒนาเราเชิงบวกนะเราติดเพื่อก่อนคือที่พูดเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากจริงๆเราอยากจะให้เห็นอุตสาหกรรมหนังซีรีส์ไทยมันเป็นอุตสาหกรรมที่ทัดเทียมระดับโลกเนาะถ้าเป็นไปได้อยากให้เป็นขนาดนั้นแล้วลองคิดถึงซีรีส์ที่เราดูของต่างชาติอย่างที่เจมบอกทุกตัวละครเล่นหมดเราก็เลยมองว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่เรายังพัฒนาได้อีกเยอะคือด่านหน้าของเรานักแสดงอยากจะให้อุตสาหกรรมเราเพาะบ่มนักแสดงทุกคนให้เขามีความพร้อมก่อนที่จะปล่อยให้เขาออกมายืนอยู่หน้ากล้องให้เขาออกมายืนอยู่หน้ากล้องแล้วเขาเป็นตัวละครตัวนั้นได้อย่างไหลลื่นอย่างเป็นธรรมชาติแล้วมันจะสร้างความเชื่อให้เราเพราะการที่จะทำให้สิ่งหนึ่งไปแมสโดยเฉพาะเรื่องของสื่อพวกนี้นะคนส่วนใหญ่ที่เขาเสพงานซีรีส์หรือหนังก็ตามแต่สิ่งแรกที่เขาเสพคืออะไรเขาต้องการความบันเทิงความบันเทิงจะถึงเขาได้ยังไง2 สิ่งที่เขาได้อันดับแรกคือบทกับการแสดงโปรดักชันมันตามมาใช่แต่ระดับแมสเนี่ย2 สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่เห็นก่อนสิ่งแรกฉะนั้นก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราพัฒนานักแสดงเราให้ไปได้ระดับนั้นน่ะแม้กระทั่งตัวประกอบเล็กๆมาเดินผ่านฉากพูด1 ประโยค 2 ประโยคก็เหอะมัน impact กับภาพรวมมากนะมันเห็นชัดเลยเพราะว่าพี่ปอนคงอยากจะมีส่วนเสริมตรงนี้แหละพี่ปอนว่าไงมันเหมือนกับที่เราบอกอะครับว่าในขณะที่เดรกเห็นคณะหมูกรอบตัวละครที่เป็นมินเห็นคณะหมูกรอบเอาใหม่ในขณะที่เดรกเห็นคณะหมูกรอบมันเป็นครั้งแรกที่เราเชื่อว่าเดรกเล่นเป็นมินใช่มันเล็กๆสั้นๆกระชับมากแค่นั้นจริงๆแค่เสี้ยววินาทีที่เห็นแล้วสะดุ้งออกไปแบบนั้นมันมันคือเบสออฟมินแล้วล่ะมันคือเราทำให้เรารู้สึกได้ว่ามินเริ่มหายใจเป็นมินเริ่มมีลมหายใจแล้วมีเนื้อมีหนังทุกอย่างมินเริ่มมีลมหายใจแล้วมันคือเรื่องแบบนี้เลยครับเพราะฉะนั้นคือทุกตัวละครแม้แต่กระทั่งการเดินผ่านกล้องของน้องผู้หญิงที่แบบเดินแล้วแวบขอถ่ายรูปสารวัตรนิดนึงเฮ้ยอันนั้นมันคือแค่นี้เราก็รู้สึกได้แล้วว่าอันนี้คือเขาเล่นเขาใส่ใจนะแล้วผู้กำกับเขาใส่ใจในรายละเอียดแบบนี้มันคือสิ่งที่ป๊อปบอกเลยว่าแพชชั่นขนาดไหนมันคือผลงานออกมาขนาดนั้นรายละเอียดมันจะมาขนาดนั้นเลยครับนี่คือสิ่งที่มันสามารถพัฒนาได้อย่างมากจริงๆกับเรื่องราวแบบนี้มันไม่จำเป็นต้องเพอร์เฟกต์ทุกคนนะครับไม่ต้องเอามาตรฐานของสารวัตรกับของทายมาเป็นตัวละครที่อยากให้ทุกคนเล่นได้เบอร์นี้
เอาใหม่น้ำหนักของเราเวทได้เวทมันไม่จำเป็นต้องเพอร์เฟกต์ทุกอย่างเพอร์เฟกต์ทุกเรื่องไม่จริงครับบางอย่างมนุษย์เราเนี่ยมันยังไม่ครบสมบูรณ์เลยเราต้องการส่วนเติมเป็นกันละกันบางอย่างอาจจะเพลี้ยงพล้ำไปบ้างแต่มันทำให้กลมเหลือเกินก็มีตัวละครทุกตัวมันไม่ต้องเล่นดีหรอกครับแต่ขอให้เบสจากความเชื่อจริงๆเขาเป็นตัวละครนั้นได้จริงๆไม่ต้องเล่นดีแต่เขาเป็นตัวละครนั้นแล้วมันก็จบแล้วแหละตัวเล็กๆน้อยๆมันสร้าง impact หมดจริงๆใช่ตรงนี้ผมก็อย่างออฟเนี่ยออฟจะพูดได้อีกอย่างหนึ่งชัดเจนที่สุดเลยเพราะออฟเป็นคนที่ดูหนังเยอะมากแล้วเป็นคนที่ตามทั้งแบบว่าโกลเด้นโกลบตามทั้งออสการ์อะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปเปรียบเทียบกับโกลเด้นโกลบกับออสการ์นะต้องเข้าใจตัวนี้ก่อนเดี๋ยวไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะเอาอย่างนี้ไปเปรียบเทียบกันได้ไงมันไม่ใช่นะครับค่าตัวไปเท่ากันอย่างเงี้ยเหรออะไรอย่างเงี้ยตัวก็ไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วน่ะก็คืออย่างออฟเองก็จะบอกได้ว่านะตัวละครบางคนเนี่ยด้วยบางเรื่องเนี่ยหนังบางเรื่องเองเนี่ยนะตัวละครรองบางเรื่องเนี่ยขยี้ตัวเอกตายนะขยี้ตัวเอกตายนะบางทีพระเอกนางเอกตายไปเลยนะเจอตัวเนี่ยตัวประกอบเนี่ยนักแสดงรองเนี่ยขยี้จนตายเลยนะจริงๆแล้วพวกอวอร์ดพวกเนี้ยลองไปดูเนาะลองไปหาสถิติดูครับว่า best supporting actress supporting actor อะไรเงี้ย actor และ actress ทั้งหลายทั้งสองคือเพศชายเพศหญิงนะครับมาน้อยมากแต่มาทีคือฆ่าแล้วก็ตายทุกศพimpact ทั้งเรื่องไปเลยอ่ะบางทีอ่ะตายทุกศพจริงๆคืออยากให้แหย่มออกมานี่คือฆ่าตายทุกศพจริงๆคือได้สังเกตได้บางคนนักแสดงฮอลลีวูดเบอร์1บนต้นเนี่ยลดตัวเองเพื่อจะมารับบทสมทบก็มีเพราะในความที่บทมันน่าเล่นอ่ะแล้วมันมีอะไรให้เล่นมากเป็นบทนำนะบางทีอ่ะบทบางบทอ่ะไม่อยากให้ทิ้งตรงนี้ไปว่าถ้าคิดว่ามันบทรองแล้วเล่นอะไรก็ได้มันไม่ใช่ทุกบทมีความสำคัญเท่ากันหมดเชื่อผมมากมันทำให้เรื่องกลมและสมบูรณ์จริงๆเรื่องราวแบบนี้จริงๆครับพี่ป๊อปมีอะไรประจานเมื่อกี้มีอีกอันนึงที่เป็นขั้นตอนครับเพื่อว่าใจนั้นเข้าใจเดี๋ยวเผื่อจะเข้าใจเพราะว่ามาดูเราบางคนเพิ่งไปดูเราตอน EP นี้เนาะจริงๆมีตัวละครหลายตัวเลยที่เราพูดถึงตัวเนี้ยพูดรวมๆนะครับแต่ว่าในตอน EP สุดท้ายเนี่ยเรายกเป็น case study คือเคสของมินนะครับเพราะนั้นเราไม่ได้ย้อนกลับไปดูเพราะมันจะบอกว่าเฮ้ยมาโจมตีน้องมินโจมตีแบบไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่าตัวอย่างเราเอาตัวอย่างมาจาก EP สุดท้ายนะครับเรานะขอพูดอีกครั้งครับเราชื่นชมแต่เรามาช่วยกันมองแล้วก็ช่วยส่งเสียงว่าเฮ้ยเรามองเห็นอะไรแต่เราชื่นชมแน่นอนเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่มันออกมาก็คือผลงานที่เป็นซีรีส์ผลงานทางศิลปะที่ใช้แขนงของซีรีส์ใช้วิชาซีรีส์เนี่ยมาเป็นตัวนำเสนอเราชื่นชมในผลงานศิลปะนี้อย่างเต็มที่จริงๆเพียงแต่ว่าพอเราเห็นมันเป็นสิทธิ์ของผู้เสพเนาะแล้วก็ขอบคุณมากที่ให้พื้นที่ของเราแล้วก็ฟังเราในการนำเสนอมุมมองความรู้สึกแบ่งปันความรู้สึกแบ่งปันทัศนคติที่มองกับเรื่องราวเหล่านี้เป็นยังไงแล้วฟังเราแค่นั้นเองครับแค่นั้นเองจริงๆเราไม่คิดจะโจมตีการแสดงแย่มากนะไม่ใช่แล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะพูดเรื่องแบบนั้นทำไมด้วยซ้ำเพราะมันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลยเราแค่มองแล้วเราแค่ชี้นำให้เห็นทางไปพร้อมๆกันว่านักแสดงต่อให้ไม่ใช่นักแสดงหลักพอมันออกมาเป็นนักแสดงปุ๊บเนี่ยตัวละครเหล่านั้นสำคัญครับเขาจะมีลมหายใจได้ก็ใช้นักแสดงนี่แหละครับเป็นตัวต่อเติมให้คาแรคเตอร์นั้นมันออกมาได้แต่ว่านักแสดงที่ออกมาเนี่ยอย่างที่ป๊อปบอกอาจจะต้องมีการเตรียมพร้อมกว่านี้หรือเปล่าบ่มเพราะให้เขาพร้อมกว่านี้หรือเปล่าที่จะมาแตกกิ่งก้านสาขาและสังเคราะห์แสงแบ่งกับลมหายใจให้เราได้อย่างเงี้ยครับมันคือน่าจะเป็นเรื่องราวแบบนี้อันนี้ป๊อปมองเผื่อไปถึงตรงนี้ด้วยนะการที่นักแสดงคนหนึ่งออกมาเล่นแล้วเขาทำไม่ได้ดีเท่าที่บทมันส่งมันเป็นผลกระทบกับตัวนักแสดงเองด้วยเพราะว่าออกมาเล่นดีเล่นไม่ดีอ่ะคนที่ได้รับผลกระทบคนแรกก็คือนักแสดงคนนั้นด้วยทีนี้การที่คนนึงจะมีอนาคตไกลในฐานะนักแสดงอ่ะบางทีถ้าเขาออกมาเขาพร้อมๆหน่อยมันอาจจะไม่ต้องเพอร์เฟกต์ตั้งแต่ครั้งแรกแต่ตัวเขานะมันก็จะมีคนที่อยู่ในวงการมาเห็นไงเฮ้ยน้องคนนี้มีแววได้เว้ยเล่นเรื่องนั้นต่อได้เล่นเรื่องนี้ต่อได้อะไรเงี้ย
ซึ่งทุกวันนี้พัฒนาขึ้นเยอะมากลองคิดถึงสมัยเราเด็กๆดิมันมาไกลมากแล้วซึ่งดีเราเห็นที่เราพูดทั้งหมดไม่ได้หมายความว่าเราทำได้นะใช่มุมมองของเราที่รู้สึกว่าเฮ้ยอะไรที่พัฒนาได้ก็อยากจะเล่าให้กันฟังไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราจะไปจัดไฟได้ขนาดนั้นเราจะไปถ่ายได้ขนาดนั้นเราจะไปแสดงเราจะเล่นในเบอร์นั้นได้ดีกับเขามันก็ไม่ใช่แบบนั้นแม้ขนาดอัดรายการเนี่ยยังง้อยเปี้ยเสียขาดกันได้ขนาดนี้นึกออกไหมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับเราไม่ได้รู้ทุกเรื่องเราไม่ได้ทำได้ทุกเรื่องมีอีกส่วนหนึ่งที่ป๊อปขอเสริมนิดนึงคือดูแล้วมันเกิดความขัดใจนะในการเรื่องของน้องแพมในตัวของแพมฉากนั้นป่ะพี่ป๊อปดูครั้งแรกแล้วมันตะขิดตะขวงใจแบบทำไมนะผมนึกว่าผมแล้วก็เลยไปดูย้อนแล้วก็มีคุยกับพี่ปอนด้วยพี่ปอนบอกเฮ้ยมันเป็นที่คัตติ้งมาเฮ้ยเดี๋ยวขอไปดูนิดนึงไปดูก่อนอีกรอบเพราะว่าฉากที่เล่นกับสารวัตรอะมีความไหลลื่นนะแต่เราก็รู้สึกมีบางโมเมนต์ที่แบบเอ๊ะทำไมมันกำลังพีคมันดรอปกำลังพีคมันดรอปอีกเว้ยมันเกิดที่การตัดต่อแฮะฉากที่เล่นกับสารวัตรมันมีปล่อยช่วงแบบปล่อยเทคยาวๆนิดนึงเราเลยเห็นว่าเฮ้ยจริงๆน้องเขาเล่นได้แต่พอมาเจอฉากกับทายที่มันคลายปมอ่ะแล้วน้องไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจตัวน้องเท่าไหร่หรือไม่ซึ้งไม่อินกับตรงนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นจากอะไรน้องมันเล่นได้นี่นาฉากที่แล้วก็เลยมานั่งก็โอเคนี่อะไรเงี้ยใช่มีเพจมีผลตลอดเราไปนั่งดูแล้วเห็นเลยว่าอ้าวโดนการตัดต่อโดนการตัดต่อทำร้ายนิดนึงเรียกว่าคือแบบน้องพูด1ประโยคแล้วก็เปลี่ยนมุมน้องพูด1ประโยคแล้วก็เปลี่ยนมุมน้องพูด1ประโยคแล้วก็เปลี่ยนมุมเราไม่รู้หรอกนะว่าคือเอาง่ายๆว่ากว่าจะได้1ฉากเนี่ยมันหลายเทคในแต่ละเทคก็เชื่อแหละว่าเล่นไม่ได้อารมณ์เท่ากันทุกเทคหรอกแต่การที่มันคัดเอาทุกเทคมาชนกันแบบเนี้ยมันเลยขาดช่วงของไทมิ่งที่แบบเราเชื่อว่าเวลาน้องเล่นลองเทคอะนะยาวๆน้องคงไม่ได้พูดแบบ3 คำเว้น2 วิ3 คำเว้น2 วิ3 คำเว้น2 วิอะไรเป็นแบบแพทเทิร์นแบบนี้จนทำให้รู้สึกว่าทำไมน้องพูดแบบเหมือนอ่านฝากนิดนึงคือไม่ได้ฝากหรอกเรียกว่าเป็นมุมมองของเราแล้วกันเราคิดว่าเฮ้ยการตัดต่อเป็นสิ่งสำคัญนะอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องเนี้ยคนพูดตลอดว่าตัดชับเราก็รู้มันตัดชับแต่เราเข้าใจมันเพราะในอารมณ์ของโรแมนติกคอมเมดี้แต่พอมันมาชับกับอารมณ์ที่มันไม่ควรจะชับปุ๊บอะมันเลยลดทอนอารมณ์เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเบื้องหน้าโดนไปแล้วนะขอเบื้องหลังนิดนึงแล้วกันเพราะว่าตัดแบบนั้นแล้วภาพมันสวยกว่าในมุมของคนตัดต่อเพราะเขาเป็นช่างตัดต่อแต่ในการเลี้ยงอารมณ์ของเรื่องในการเล่าเรื่องอ่ะบางทีต้องไปด้วยกันนะต้องปล่อยอารมณ์ปล่อยเวลานิดนึงเนาะต้องไปด้วยกันหน่อยต้องมีความอารมณ์ของเรื่องคือที่ตอนเรียนนะเขาจะบอกเลยว่าบทเนี่ยนะถ้าบทดียังไงหนังเรื่องเนี้ยดีไปแล้ว50%มีชัยไปครึ่งแล้วล่ะหนังเรื่องหนึ่งจะเป็นหนังที่ดีได้ในตอนจบคือการตัดต่อถูกไม่มันคืออย่างที่ป๊อปบอกเนาะคือบทมันดีไปแล้วครึ่งหนึ่งแต่ว่าซีโนกราฟีดีไซน์ทั้งหมดมันก็ต้องตามด้วยไม่ใช่แค่นักแสดงซีโนกราฟีก็คือสิ่งที่มันนอกเหนือจากการแสดงทั้งหมดเนาะไม่ว่าจะเป็นโปรดักชันนั่นนี่นู่นการตัดต่อหรือแม้กระทั่งแบบว่าภาพรวมเองคุณแชมป์ก็มีหลุดหลายๆซีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งซีนสุดท้ายคืออันนี้ขำๆนะครับดูรอบเดียวแล้วรู้สึกว่าไอ้ผู้ชายใส่หมวกที่เดินหน้าเวทีนี่มันแปลกๆว่ะเฮ้ยอะไรเงี้ยก็เราก็มาคิดว่าสงสัยมันจะเป็นตากล้องจริงว่ะพอมันเป็นตากล้องพอมันไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บเห็นมุมนี้พอดีเลยว่ะอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบตัดต่อมาพอดีแล้วเขาคงคิดว่ามุมเยอะๆคนเยอะๆไปเถอะไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าลืมนะในขณะที่ทุกคนยืนนิ่งนะยืนแบบอยู่กับที่แล้วอาจจะโยกแต่เขาไม่มีการเดินซ้ายขวาไงแต่คนนี้เป็นคนเดียวที่เดินซ้ายขวาไงเราก็เลยรู้สึกแบบคุณแชมป์เรื่องแค่เคลื่อนที่ออกด้านข้างนี้เหรอซ้ายขวาเดี๋ยวอันนี้คิดเยอะไปหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นแบบว่าช่างภาพในเรื่องไงช่างอ่านไงอะไรอย่างเงี้ยลองไปดูเด้อถ้าพลาดก็ขออภัยแต่อีนี่มันเห็นไปแล้ว2 รอบอันนี้ไม่ได้จับผิดเนาะไม่ได้จับผิดมันแค่รู้สึกแบบว่ามันแค่แบบนึงไงอย่างที่บอกไงว่ามันแบบนิดเดียวจริงๆคืออย่างเงี้ยมันคือการตัดต่อค่าแต่อันเนี้ยมันก็คือนี่แหละครับซีนอะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่อยู่ในองค์ประกอบนั้นน่ะแล้วปล่อยให้ไปอยู่ในองค์ประกอบของภาพนั้นเนี่ยมันจะแยงตาออกมา
มันจะแยงมันเหมือนมันเหมือนแสงที่แยงตาเราอ่ะมันดูแล้วไม่สบายตามันดูแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ควรจะอยู่ในองค์ประกอบนี้นิดๆหน่อยๆแหละครับซึ่งเรื่องนี้มีน้อยมากใช่ครับเพราะว่ามีความละเอียดค่อนข้างสูงแต่บางทีเราก็รู้สึกว่าบางซีนก็บางเอพิโซดเนาะบางเบรกก็ทำไมปล่อยปละละเลยเบอร์นี้ครับพ่อครับอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะมันก็มีแบบนั้นออกมาแต่ว่าบางซีนก็บอกโอ้โหทำไมเอาขยี้กูซักจะตายได้ขนาดนั้นอะไรก็มีบางทีออกมาแค่ภาพเดียวแต่ทุกอย่างคือแบบภาพกูตายทุกซีนเลยอ่ะใช่อย่างรีมายของพี่ภาพที่แล้วอย่างเงี้ยนึกออกปะจริงแล้วมันตายทุกซีนอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคครับมีคนไหนมีท่านไหนจะเสริมอีกไหมอ่ะขยี้กันขนาดนี้ยังมีอีกเหรอก็มีประเด็นหนึ่งที่มีประเด็นนึงเลยครับคือจริงๆแล้วอ่ะวิธีการจบของคุณแชมป์วิธีการจบเรื่องของคุณแชมป์การเล่าเรื่องทั้งหมดแล้วก็เลือกวิธีการจบแบบนี้ทุกคนรู้สึกว่ายังไงกันบ้างจบดีไงแต่ว่ามันไม่สุดเนาะจนที่คนพูดกันนะแม้กระทั่งแต่ไม่สุดใช่เราก็รู้สึกเหมือนคนอื่นนะไม่ใช่ว่าเราจะรู้สึกสเปเชียลกว่าคนอื่นเราก็รู้สึกแค่กันว่าถ้าเราเป็นคนดูซีรีส์คนหนึ่งจบแบบนั้นดีไหมดีเพราะมันคือโรแมนติกคอมเมดี้มันคือฟีลกู๊ดเรารู้แล้วมันต้องจบสวยเขาได้คู่กันแหละพอตามชื่อเรื่องเพราะเราคู่กันแต่แบบมันไม่สุดในด้านโมเมนต์ที่เขาจะต้องยังไม่ได้เรายังไม่อยากยังไม่เห็นสิ่งเราอยากเห็นอะไรอย่างงี้สิ่งเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับขออนุญาตเสนอมุมมองของพี่เองพี่รู้สึกว่าคุณแชมป์แม่งขอโทษคุณแชมป์คุณช่างเป็นนักพนันตัวยงจริงๆเนาะคุณกล้าวางเดิมพันความรู้สึกของคนทั่วโลกกับซีนจบของคุณโดยที่คุณเลือกที่จะปล่อยให้คนทั่วโลกจินตนาการและจบในสิ่งที่เขาอยากได้แล้วคุณก็นำเสนอวิธีของคุณอย่างเป็นกลางวางไว้แบบนี้เข้าใจสารวัตรเข้าใจทายอย่างที่คุณเป็นแล้วก็รอโอกาสรอเวลาที่คนทั่วโลกจะกลับไปดูซีรีส์เรื่องนี้ของคุณครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าและเข้าใจมุมมองของคุณเข้าใจอีสเตอร์เอ็กของคุณที่คุณวางไว้เข้าใจความรู้สึกของทายจริงๆอย่างที่คุณเข้าใจความรู้สึกของสารวัตรจริงๆอย่างที่คุณเข้าใจผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดในปากคีชาแนลเนี่ยครับตะกร้าแสงเสื้อหลังจากนี้ไปคือแบบพุ่งกลับจะต้องแบบมึงระวังไว้นะระวังปากทีมเราไปกัดนะอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าซึ่งผมก็รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ครับหรือว่าไม่ว่าจะช่องไหนชาแนลไหนที่ทำแบบนี้ผมรู้สึกว่าทุกคนเป็นแรงบันดาลใจของกันและกันแล้วคุณแชมป์ได้สร้างแรงบันดาลใจของท่านกูเพราะเราคู่กัน Together the Series ในแนวที่เป็นซีรีส์แล้วจริงๆคุณจิตติสร้างแรงบันดาลใจกับงานเขียนสครับสร้างแรงบันดาลใจกับเพลงเหล่านี้ครับมันทำให้เรามีปากทีอันนี้เรื่องจริงก่อนจากกันไปวันนี้นะครับขอขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆกับศิลปินทุกคนที่มีลายเซ็นเป็นของตัวเองแม้ว่าการนำเสนอจะบนพื้นฐานเดียวกันคือเรื่องของความรักแต่คุณได้สลักชื่อเซ็นชื่อบนผลงานของคุณนั้นๆแล้วกับซีรีส์เรื่องขั้นกูเพราะเราคู่กัน Together the Series ขอบคุณจริงๆครับเราก็วันนี้ก็สมควรเก็บเวลาเนาะสมควรเวลามากใช่สมควรเก็บเวลาแล้วล่ะไม่รู้ว่าจะยาวพอหรือเปล่านะก่อนจบขออีกรอบนึงครับอีกเรื่องนึงจริงๆขอโทษด้วยในระหว่างที่เราทำการคิดวิเคราะห์แยกแยะควยอกันไปอะครับเกิดไปพาดพิงชื่อพฤติกรรมการเรียนแบบหรืออะไรก็แล้วแต่ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเราไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายความรู้สึกทำลายภาพลักษณ์คนบุคคลองค์กรหรือสถาบันใดๆเลยขออนุญาตให้เราเป็นเพียงแค่เสียงเล็กๆที่ไปเสพงานแล้วมากระซิบให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเราเห็นอะไรบ้างเราอยากให้พัฒนาไปในทิศทางไหนบ้างเพื่อทำให้ซีรีส์วายเป็นซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยจริงๆที่สามารถส่งออกได้อย่างทั่วโลกก็จบแล้วเนาะหมายถึงว่ามันจบไปแล้วจริงๆสุขสันต์ของเราไม่เป็นไรเราก็คงจะมีเรื่องอื่นให้ทำต่อไปเนาะถูกต้อง
แล้วก็เราติดตามกันว่าเราจะไปทำอะไรต่อไปนะครับใช่เราจะมีโปรเจกต์อะไรยังไงต่อนะครับฝากติดตามกันด้วยแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับกับทุก Subscribe ไลค์หัวใจแชร์มีความหมายกับพวกเรามากจริงๆแล้วมากไปกว่านั้นใช่คอมเมนต์นะจริงๆทุกความรู้สึกที่ส่งที่ใช้ตัวอักษรเป็นตัวสื่อเนี่ยเราอ่านครับแล้วเรารู้สึกดีหัวใจพองโตทุกครั้งที่เราได้เจอกันผ่านตัวอักษรยังไงมาแวะเรียกเพื่อนๆมาด้วยเนาะแวะมาบ่อยๆอยู่เรานานๆนะครับแล้วก็คุยกับเราเนาะอาจจะตอบช้าแต่ตอบแน่นอนครับจะพยายามตอบทุกเม้นต์เลยเนาะเพราะว่าทุกคนเขียนมายาวมากเหมือนกันต้องอ่านก่อนไงต้องอ่านก่อนต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะก่อนจะตอบเนาะจริงสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนแล้วไปเจอกันกับโปรเจกต์ต่อไป EP หน้าของพวกเราโปรเจกต์ต่อไปจะไปทำอะไรกันบ้างติดตามปากที่ Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ